เส้นของแม่น้ำโขงของในพื้นที่ไทยลาวเพื่อพัฒนาเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ในอนาคตจริงเนี่ยจะมีการระเบิดแก่งกลางลำน้ำเพื่อขยายร่องน้ำหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยแน่นอนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างหนักคุณทันพิสิทธิ์ครับการเข้ามาสำรวจนะครับของเรือในแม่น้ำโขงตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการระเบิดแก่งใช่หรือเปล่าครับชาวบ้านที่คัดค้านโครงการระเบิดแก่งแม่น้ำโขงมาไม่ต่ำกว่า 10 ปี เชื่อว่าการเข้ามาสำรวจของเรือจีนครั้งนี้นะครับจะนำไปสู่การระเบิดแก่งในที่สุดเพราะว่ารัฐบาลในยุคคสช.ก็ดูจะโอนอ่อนผ่อนตามให้จีนเข้ามาสำรวจแม่น้ำโขงได้โดยง่ายแต่เมื่อเราสอบถามกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงพวกเขาบอกว่าเป็นเพียงการเข้ามาสำรวจไม่ได้นำไปสู่การระเบิดแก่งในที่สุดครับกรมเจ้าท่าบอกว่าทางเลือกในการพัฒนาร่องน้ำในแม่น้ำโขงการระเบิดแก่งเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะว่ายังมีการขุดลอกร่องน้ำการวางทุ่นและการโอเปเรตน้ำที่สามารถทำให้เรือใหญ่แล่นผ่านไปได้แต่ว่าเรือจีนที่มาสำรวจในครั้งนี้มาสำรวจอะไรติดตามจากรายงานครับนี่คือเรือสำรวจลำน้ำโขงของบริษัท CCCC Circle Harbour Consultant จำกัดที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลจีนให้ดำเนินการสำรวจแม่น้ำโขงชายแดนไทยลาวตามข้อตกลงการเดินเรือพาณิชย์แม่น้ำโขงจุดนี้เรือลอยลำอยู่บริเวณบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายท่ามกลางการสังเกตการจากเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าตำรวจและทหารเรือนลข.รวมไปถึงชาวบ้านที่เฝ้าดูด้วยความกังวลกับป้ายที่เขียนด้วยลายมือว่าหยุดระเบิดแก่งแม่น้ำโขงที่ติดอยู่ริมฝั่งตอนนี้ผมอยู่บนเรือช่วยตรงเก้าของประเทศจีนนะครับที่เข้ามาร่องสำรวจบริเวณแม่น้ำโขงในประเทศไทยผมมาอยู่บนนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าบนเรือมีอะไรบ้างชาวจีนที่อยู่บนเรือแห่งนี้นะครับทั้งหมดเลยเป็นวิศวะที่มาสำรวจไม่อยากที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนครับแต่ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าก็จะสามารถบอกได้ว่าก็จะมีเชือกมีลวดสลิงอยู่บนเรือด้วยนะครับแล้วก็สำนักงานของวิศวกรที่มาสำรวจก็จะทำกันแบบง่ายๆอยู่ด้านในครับอย่างตรงนู้นนั่นคือเชือกที่เอาไว้สำรวจด้วยเหมือนกันที่คุมอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะแล้วก็ส่วนด้านในตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสำนักงานของเขานะครับก็จะทำงานอยู่บริเวณนี้ตอนนี้เขากำลังนั่งเช็คตัวเลขนะครับว่าที่ไปสำรวจมาลำน้ำโขงเนี่ยมีความลึกเท่าไหร่นะครับถัดจากห้องซึ่งเป็นที่ทำงานของวิศวกรก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์ของเรือลำนี้ครับก็จะมีเครื่องยนต์หลากหลายทีเดียวมีอุปกรณ์หลากหลายมากมายซึ่งน่าจะใช้ในการเจาะสำรวจท้องน้ำด้วยนะครับนอกจากเรือลำใหญ่ที่มาสำรวจในพื้นที่ของบริเวณแม่น้ำโขงที่มาจากประเทศจีนแบบนี้แล้วนะครับก็จะมีเรือเล็กๆแบบนี้ที่เห็นซึ่งเรือแบบนี้จะได้ข้อมูลที่มากกว่าบนเรือลำใหญ่ครับและอุปกรณ์ที่ชาวจีนใช้ในการสำรวจก็เป็นไม้ไผ่แบบนี้ครับทาสีแล้วก็ระบุมาตรวัดอย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งเขาใช้ในการวัดความลึกของแม่น้ำโขงส่วนหนึ่งด้วยครับเรือและทีมงานสำรวจของจีนมีขอบเขตการสำรวจใน3ด้านคือด้านวิศวกรรมรังวัดความกว้างความลึกของท้องน้ำด้านชลศาสตร์เก็บข้อมูลการไหลของน้ำระดับน้ำและทิศทางกระแสน้ำสุดท้ายคือด้านธรณีวิทยาเจาะเก็บตัวอย่างชั้นดินและหินประธานกลุ่มฮักเชียงของที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดบอกว่าข้อมูลสำรวจของจีนค่อนข้างถูกปิดลับเพราะสำรวจแต่เพียงฝ่ายเดียวแม้แต่ฝ่ายไทยก็ยังไม่รู้เรื่องนี่สะท้อนอะไรบางอย่างได้อย่างชัดเจนตกลงว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ใช่แต่ว่าเราเขามีส่วนร่วมไหมเขาเจาะพึ่งเรารู้ไหมเราอาจจะตอบไม่รู้แต่เอาไปวิเคราะห์ทีหลังมันถูกต้องไหมมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ไทยวิศวะไทยแล้วก็ลงมือด้วยใช่ไหมล่ะเพื่อที่จะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์เปรียบเทียบเราต้องวิเคราะห์สิวิเคราะห์เปรียบเทียบกันด้วยว่าตรงนี้ควรทำอะไรใช่หลายอย่างมันอ่อนมากไงผมว่ามันไม่ละเอียดอ่อนไงมันง่ายเกินไปการเข้ามาสำรวจของเรือจีนในครั้งนี้นะครับมีขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2559 ที่ให้ไทยเข้าร่วมข้อตกลงว่าด้วยการเดินเรือเชิงพาณิชย์ 4 ชาติอาเซียนได้แก่ไทยลาวเมียนมารวมไปถึงจีนครับที่เห็นต่อไปนี้คือเส้นทางแม่น้ำโขงที่ไหลลงมาจากจีนเส้นก็รวมไปถึงเส้นทางการค้าทางเรือด้วยที่เริ่มจากเขื่อนจิงหงเลื่อยลงมาจนถึงท่าเรือหลวงพระบางครับที่มีการสำรวจอยู่ในขณะนี้อยู่ในเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับลาวคือบริเวณด้านล่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับระยะทางจากท่าเรือเชียงแสนมาสู่
เวียงแก่นอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายราวๆ96 กิโลเมตรเรือจีนที่เข้ามาครั้งนี้ใช้ระยะเวลาในการสำรวจ55 วันหรือว่าจะสิ้นสุดการสำรวจในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับทีมข่าวของ Nation TV สอบถามรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดเชียงรายว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายหลังการสำรวจแม่น้ำโขงของเรือจีนครั้งนี้จะเป็นการปูทางไปสู่การระเบิดแก่งที่หลายฝ่ายกังวลหรือไม่แล้วใครจะเป็นคนตัดสินว่าทางเลือกการพัฒนาควรเป็นอย่างไรหลังจากนี้ถ้าคนที่ตัดสินใจก็คืออย่างนี้อธิบายคร่าวๆก่อนก็คือ ผลการศึกษาทั้งหมดใช่ไหมจะต้องส่งไปให้ครม.เราพิจารณาอีกทีหนึ่งให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเพียงเบื้องต้นมันเป็นการสำรวจซึ่งผลจากการสำรวจเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องคอยฟังไปก่อนแม้กรมเจ้าท่าจะระบุว่าตัวเองเป็นหน่วยงานราชการที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติแต่ว่าการฟังเสียงของประชาชนและภาคประชาสังคมที่ออกมาคัดค้านก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันครับNation TVจะติดตามเรื่องนี้ตลอด3 วันพรุ่งนี้จะติดตามในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมครับขอบคุณครับ คำถามที่มีการถามมาก็คือว่าความหลากหลายทางธรรมชาติ